สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรมอุตุเตือนพายุโคนีอีสานตะวันออกเจอแน่เผยยอดดอยหนาว9องศาวันที่5พฤศจิกายนกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยสำหรับร่องมรสุมกำลังปานกลางพัดผ่านภาคใต้ตอนล่างทำให้บริเวณดังกล่าวยังมีฝนตกหนักในระยะนี้อันหนึ่งพายุโซนร้อนโคนีพายุระดับ3บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีแนวโน้มเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองวีนอนประเทศเวียดนามในคืนวันที่5พฤศจิกายนและจะอ่อนกำลังลงตามลำดับโดยในช่วงวันที่6ถึง7พฤศจิกายนจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกฝุ่นละอองขนาดเล็กเนื่องจากขณะนี้ประเทศไทยมีลมแรงและมีฝนเล็กน้อยดังนั้นสภาพอากาศไม่เอื้อต่อการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาของวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นโดยมีฝน10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และตากอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-14 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียสยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 11-15 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2เมตรขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ